สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เกม Crystal of Badlands มีคอลแลบกับเกม Nier Automata นะครับจะเข้าวันที่ 21 นี้นะครับใครเป็นแฟนเกม Nier Automata นี่ห้ามพลาดเลยนะครับมีกิจกรรมเยอะแยะมากมายนะครับทั้งแฟชั่นนะครับสัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วก็กิจกรรมอีเวนต์นะครับแต่ว่าคลิปนี้เนี่ยนะครับจะมารีวิวตัวของสัตว์เลี้ยงคอลแลบตรงนี้นะครับว่าควรเปิดไหมนะนะครับดียังไงเนาะแต่ว่าเบื้องต้นอันนี้เป็นเทสเซิร์ฟเวอร์นะครับเพราะฉะนั้นแล้วข้อมูลในคลิปนี้อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างนะครับแต่ก็น่าจะพออ้างอิงได้บ้างนะครับยังไม่ไฟนอลนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ก่อนที่จะไปดูตัวรายละเอียดของตัวสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยก็ต้องแจ้งก่อนเลยนะครับว่ามีการรีคอนเทนต์นะครับล้อเล่นนะครับอ่ะนะครับก็ต้องแจ้งก่อนเลยว่าสัตว์เลี้ยงเกมนี้นะครับเนื่องจากเกมนี้มีคอลแลบมาเป็นระยะนะครับตั้งแต่เกมเปิดมานะครับนี่ก็ครบรอบ1 ปีแล้วนะครับก็คือพวกตัวคอลแลบอ่ะจะไม่เห็นกลับมาให้ซื้อนะครับแต่ว่าเป็นถ้าเกิดเป็นตัวสัตว์เลี้ยงตู้ปกติเนี่ยจะกลับมาให้สุ่มหรือให้ซื้อนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็จะแนะนำว่าถ้าเป็นตัวคอลแลบแนะนำให้พลาดจริงเพราะว่าในอนาคตนะครับมันจะมีเด็กสัตว์เลี้ยงที่จะรวมสัตว์เลี้ยงทุกตัวนะครับแล้วก็บวกสแตทให้กับเรานะครับต้องเป็นสัตว์เลี้ยงไม่ซ้ำนะครับเพราะงั้นก็พยายามสะสมสัตว์เลี้ยงที่ไม่ซ้ำไว้ให้เยอะๆนะครับจะได้สแตทเยอะนะครับเนาะนะครับแต่บางตู้เราก็จะเป็นต้องข้ามจริงๆเพราะว่าบางทีเราไม่ได้มาแข่งขันนะตอนนั้นนะครับหรือเราพยายามจะเซฟงบหรืออะไรว่าไปเพราะว่าสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันจัดอยู่ในหมวดที่ตัวใหม่มักจะเก่งกว่าตัวเก่าเสมอนะครับทำให้ไอตัวที่เราเคยเปิดก่อนหน้านั้นเราก็ต้องทิ้งมันไปนะครับเช่นเราเอาตัวพอส042มาก็ต้องมาแทนทั้งตัวหนึ่งอาจจะแทนมังกรหรือแพนด้าอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับที่จะไม่ได้ใช้ต่อสัตว์เลี้ยงนั้นก็จะเข้ากลุ่มไปจริงไหมครับเพราะงั้นการเปิดสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็อาจจะต้องเปิดอย่างมีสตินะครับเพราะว่าเป็นของที่ใช้ในช่วงเวลาหนึ่งนะครับส่วนใหญ่ก็จะใช้ประมาณ3 เดือนแล้วก็เปลี่ยนนะครับแต่ว่าตัวคอลแลบตัวเนี้ยนะครับมันอยู่1 เดือนนะครับหมายความว่าเดี๋ยวตู้หน้าถัดไปนะครับก็จะมีตู้ใหม่มาอีกนะครับก็ถ้าจะตามแพทเรื่อยๆในสัตว์เลี้ยงเนี่ยนะครับก็แนะนำให้เปิดแหละผมว่ามันก็เก่งนะครับแต่เดี๋ยวไปดูสแตทเดือนอีกทีหนึ่งนะนะครับโอเคมานะครับตัวสแตทของตัวพอร์ต042เนี่ยนะครับก็จะเหมือนทุกตัวเลยนะครับในตัวสเต็งอินเนี่ยเหมือนกันนะครับแล้วก็ตรวจตัวออฟข้างล่างนี่ค่อนข้างดีเลยจะเป็นดาเมจโบนัสนะครับได้สูงสุดที่ 9% สำหรับสเตตัสเดิมๆยังไม่สวมใส่นะครับแล้วก็แล้วต้านดาเมจอีกนะครับซึ่งค่อนข้างดีเลยนะครับดีเลยนะครับตัวผมชอบนะครับแล้วก็ตัวของสกิลนะครับสกิลผิดถูกไงขออภัยนะครับ ก็คือไอตัวเนี้ยพอกดสกิลเนี้ยคูลดาวน์50 วิเนี่ยนะครับจะได้เรโซแนนซ์มา 5,000 พอยต์นะครับเพื่อเกรดตัวหลอดขาวนะครับโอเคเลยนะครับมาเล่นคู่กับประดับแดงได้ดีมากนะครับในช่วงเปิดเกมก็เล่นง่ายมากขึ้นนะครับสำคัญนะตอนเปิดบอสนะครับเป็นช่วงที่ทำดาเมจได้เยอะที่สุดแล้วก็เสถียรที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็ตรงนี้ได้เพชรดาเมจโบนัสอีก20 วินะครับถามว่าเยอะไหมไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าคูลดาวน์50 วิเลยนะครับแต่บวก 3% เข้าใจว่าบวกดาเมจเรานะครับมันเป็นตัวคูณใหม่ที่เรียกว่าเพชรดาเมจโบนัสนะครับหรือเปล่านะครับหรือเป็นดาเมจโบนัสไม่แน่ใจนะครับแต่คิดว่าเป็นตัวคูณใหม่เพราะว่าชื่อมันแบบชัดเจนแบบนี้เลยนะครับผมไม่บวกดาเมจเพชรหรอกมั้งแล้วก็อันนี้นะครับหลังจากที่เราไล่สกิล010เลเซอร์ไปแล้วเนี่ยนะครับตัวพอร์ต042เนี่ยจะตามคุณอัตโนมัติแล้วก็ยิงปืนใส่เป้าหมาย15 วิเลยครับผมนะครับและแน่นอนว่าคุณก็จะได้ดาเมจโบนัสนะครับคือยิง 6,800% เลยนะแรงนะครับผมแล้วก็ได้ Attack Deal on Extra 0.4%ผมไม่แน่ใจว่ามันคือตัวคูณใหม่อีกด้วยหรือเปล่านะครับแต่มันเขียนว่าดาเมจมันอาจจะเป็นดาเมจโบนัสก็ได้นะครับอันนี้ไม่ชัวร์นะครับผมก็เดี๋ยวถ้าไปเทสก็คงจะละเอียดมากนะครับก็คิดว่าเอานอนเพิ่มดาเมจละกันนะนะครับถ้าเป็นตัวคูณใหม่ก็ดีไปนะครับแล้วก็ตัวสกิลที่3นะครับเป็น P Shield R070 M Shield นะครับผมเท่A060 P Shield R070 M Shield นะครับก็นะครับพอร์ต042จะช่วยป้องกันให้คุณจะเพิ่มอะไรเนี่ยทุกๆ2 วินะครับที่คุณจะได้รับ
ดาเมจโบนัสนะครับต่อสแต็กใช่ปะ2%ได้ P Damage Reduction สแต็กได้5 ครั้งอ่าก็คือเป็นลักษณะป้องกันนะเนี่ยก็คือได้ 10%ตรงนี้นะครับถ้าโดนดาเมจฟิสิคอลหรอนะครับจะเสียไป1 สแต็กนะครับก็คือทุกๆ2 วิมันจะเด้งอันนี้ถูกไหมผมเข้าใจถูกไหม เออก็คือได้ป้องกันนะครับได้ป้องกันต้านกายภาพและเมจดาเมจเวทอย่างละ 10%แล้วกันง่ายๆนะครับแล้วก็ตีบอสแรงขึ้น 8.4%สแตทนะครับสแตทเยอะนะแล้วก็อันนี้นะครับได้ดาเมจโบนัส 6.3% แล้วก็ all attribute damage 6.3% อันนี้คือตัวคูณที่ชื่อว่า all attribute damage นะครับก็เป็นตัวคูณที่มีไม่ได้เยอะนะครับก็ค่อนข้างดีเลยสแตทโดยรวมก็คือบัฟดาเมจแทบทุกชิ้นเลยอันนี้ก็บัฟดาเมจอันนี้ก็บัฟดาเมจอันนี้ก็บัฟดาเมจอันนี้ก็ยังบัฟดาเมจแถมมีดาเมจตัวมันเองอีก 7,200% กับอีก 6,800% อันนี้นะครับก็เยอะเลยนะครับถ้าเทียบกับแพนด้าแบบไวๆเลยนะครับสมมติว่าเทียบเลยนะครับคืออันเนี้ยต้องบอกว่ามันมีโซสกิลอันนี้มาใหม่นะครับซึ่งอันนี้ต้องพูดก่อนนะครับไม่พูดไม่ได้เลยเพราะว่าเราได้โซสกิลใหม่มานะครับคืออันเนี้ยนะครับมันช่วยให้ได้สเตตของตัวเพชรบวก 20% ด้วยนะอันนี้อันเดิมก็เป็น 414 นะครับคือทุกตัวเนี่ยรวมถึงตัวในอนาคตก็จะเริ่มต้นมาเท่านี้หมดแหละแล้วก็ใส่โซสกิลนะครับแล้วก็จะมีสกิลวันนี้บวกอีกเป็นสกิลบวก1นะครับทำให้สกิลเนี่ยก็เนี่ยมาจาก5เป็น6อะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ให้เห็นก่อนเพราะงั้นอันนี้ก็จะเทียบกันนะครับสมมติตัวแพนด้าเนี่ยนะครับเพิ่มคีย์ดาเมจให้มาสเตอร์ 20% 12 วิใช่ปะถ้าเทียบว่าสมมติเราเอาเปลี่ยนแพนด้าออกดีป่ะสมมติอย่างเงี้ยนะครับแพนด้าเนี่ยถ้าทำดาเมจ 5,000% แล้วก็แพนด้าจะมีศิลปะการต่อสู้อีก 1,440% ซึ่งมันไม่เท่ากับตัวพอสอยู่แล้วนะครับตัวพอสมัน 8,400% นะครับเนาะนะครับอันนี้ที่เลเวล6นะครับแต่ก็คูลดาวน์40 ปีก็ใกล้เคียงกันพูดโดยรวมๆไวๆเห็นตรงนี้เลยเนี่ยผมว่าตัวพอสได้เปรียบกว่าในเรื่องของดาเมจตัวสกิลมันเองนะครับแต่ก็อันนี้มันคูลดาวน์เยอะกว่าเนาะเลยพอกันไหนนี่มันเพิ่มคีย์ดาเมจ 20% ไงผมว่าอันเนี้ยในตัวของตรงเนี้ยเลยเนี่ยน่าจะแพนด้าแล้วแหละ 20% ในนี้ต้องเยอะกว่าไอเพชรสกิล3% นั้นอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูอันถัดไปนะครับอันนี้ทำดาเมจตัวแพนด้าทำดาเมจล้วนๆเลยประมาณ3,000 กว่า%นะครับแต่อันนี้ 7,200% ไม่พอได้ดาเมจโบนัสตรงนี้อีก 8.8% ด้วยนะครับพอชนะแน่นอนนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็น Random Buff Damage 0 ถึง 10.8% นะครับซึ่งไอ้ Random Damage Bonus อันเนี้ยจะส่งผล2 เท่าเนาะ15 วิถ้าเกิดคุณใช้มาเชียแบมบูนะครับประมาณนี้หมายความว่าไอ้ค่าตรงเนี้ยมันสามารถคูณ2ได้เดิมมันก็จะบวก0 ถึง 10.8% แหละคือมันก็จะแกว่งแค่ดาเมจอย่างแกว่งเลยนะครับผมนะแต่ก็อาจจะคูณ2ไปนะแต่ถ้าเกิดพอตอันนี้ได้ดาเมจโบนัสบอส 8.8% แล้วก็ได้ป้องกันนะครับก็เอาไปชั่งน้ำหนักดูผมว่าพอๆกันว่ามันพอๆกันนะเพราะว่าอันนี้มันถ้าดูที่ค่ากลางก็ 5% นะครับถ้าคูณ2ก็ 10%เพราะอาจจะดีกว่าแหละในเรื่องแง่ของความเสถียรนะครับแล้วก็อันนี้เพิ่มดาเมจบอส 10.8% แล้วก็ดาเมจต่อศัตรูที่โล่แตกอีก 4.3% เนาะส่วนของตัวพอดนี้ได้ดาเมจโบนัส 6.6 กับเอาทิบิวดาเมจอีก 6.6 นะครับก็รวมประมาณ 13.2% ส่วนอันนี้10 กว่า%ก็เท่าที่ดูรวมๆแบบไวๆเลยเนี่ยนะครับก็คือไอ้2 สกิลเนี้ยพอๆกันนะผมว่ามันพอๆกันหมดรวมอันนี้ไปด้วยว่าคิดดาเมจจริงๆเป็นค่าที่เรามีเยอะมากนะครับเวลาไปบวกจริงเนี่ยไอ้ 20% นั้นเพราะด้านดาเมจจริงๆมันเหลือแค่ประมาณแบบ
เท่าไหร่เองอะ4%5%แถวนี้เองนะครับซึ่งมันก็พอๆกับไอเพสสกิลโบนัสนั่นแหละนะครับมันก็โดยรวมๆแล้วผมว่าไอตรงเนี้ยแหละไอ2 อันเนี้ยผมให้พอๆกันใช่ไหมแต่สกิล2ตรงเนี้ยไอตัวผมพอดอะนะครับมันมี extra damage อีก 8.8% ไงซึ่งเนี่ยแหละคือตัวแปรที่ผมคาดเดาเลยนะครับว่าอันเนี้ยจะต้องแรงกว่าแพนด้าประมาณ 10% นะครับนั่นเองนะครับสั้นๆง่ายๆเลยก็เดี๋ยวไปดูของจริงกันตอนเทสกับตัวหุ่นเลยแล้วกันเนาะก็อยากรู้นะครับนี่กับมังกรเนาะอ่ะ ให้ดูสกิลของพอดก่อนเติมนะครับแล้วก็ยิงต่อเนื่องโหดนะครับก็ช่วยยิงนะครับอันนี้เห็นไหมครับเพิ่มต้านแหละก็คือค่อนข้างโอเคอะผมว่าช่วยทำดาเมจต่อเนื่องเหมือนกันนะครับอันนี้คือเมื่อกดได้เพชรดาเมจโบนัส 20% ใช่ปะไหนดูซิอ่าซึ่งอันเนี้ยได้เพชรดาเมจโบนัส 6% เลยนะครับ 6% เลยนะดู 6%นะเนี่ยไม่ใช่ 3% นะเพราะว่ามันอัพเวลไปทีนึงปีกดนะลองกดเพชรดาเมจโบนัสขึ้นไหมนี่นะครับเพชรดาเมจโบนัสคิดว่ามันคือตัวคูณใหม่นั่นแหละครับก็คือดีเลยสมมุติว่าถ้าความที่มังกรเดี๋ยวผมดูแลไลน์อัพสมมติถอดอันนี้ออกเอาแค่ไอตัวนี้นะครับเอาแค่ตัวนี้นะแล้วเดี๋ยวผมสลับกับแพนด้าโอเคป่ะแล้วดูว่าดาเมจมันออกเท่าไหร่นะครับไปแบบง่ายๆเลยนะครับแค่นี้พอกดเบียร์กับไม่คอมโบเยอะนะครับประมาณนี้อันนี้คือกดหมดได้9 บีถูกปะเทแบบง่ายๆนะเทแบบง่ายอันนี้ 8.5 บีนะครับ ก็ต่างกันประมาณ5%ละถูกไหมแต่ว่าบางทีมันอันนี้คือง่ายๆเลยต่างกัน 5%ใช่ปะทีเดียวพอนะครับไม่เยอะเดี๋ยวคลิปมันยาวนะครับผมนะครับแต่ว่าจริงๆตัวสแตทตรงนี้ก็ดาเมจวันละ 10.8% กับคีดดาเมจเนี่ยก็ใกล้เคียงกันแล้วนะครับในมุมของไฟนอลดาเมจที่ออกมานะครับเนาะโอเคนะครับบางทีมันมีจุดที่ได้เปรียบอยู่อันนี้คือ20 วินะครับส่วนอันนี้คือ12 วิเองนะครับเพราะงั้นในระยะยาวเนี่ยอันเนี้ยผมว่าไอตัวเพนดาเมจโบนัสเนี้ยจะบัฟได้นานกว่าเพราะบัฟครึ่งเลยถ้าคูลดาวน์40 วิอันนี้ก็บัฟ20 วิก็คือครึ่งเนาะแต่อันเนี้ยคือประมาณแบบ1/3นะครับคือบัฟคิดดาเมจตรงเนี้ยมันอยู่ไม่ได้นานกว่าเพราะงั้นถ้าเกิดในระยะยาวแล้วเนี่ยนะครับตัวไอพอดเนี่ยอาจจะดีกว่าไม่ต้องอาจจะหรอกคือมันดีกว่าอยู่แล้วแหละในไฟที่มันยาวขึ้นมากกว่า20 วินะครับ12 วิอะไรว่าไปนะครับถ้า12 วิก็คือมันเท่ากันอยู่แล้วแต่ถ้าเกิด20 วิขึ้นไปเนี่ยผมว่าพอร์ตเวลาเมจจะเริ่มฉีกแล้วนะครับอันนี้กูดาว20 วิไม่มีอะไรนะครับอันนี้ก็อยู่15 วิเนาะที่มันเป็นตัวคูณเบิ้ลนะครับเราก็ต้องไปรออีก40 วิถึงจะเบิ้ลตรงนี้อีกทีหนึ่งแต่ตรงเนี้ยแต่อันเนี้ยคืออยู่ตลอดเลยนะไอ้ 8.8% เนี่ยอยู่ตลอดเพราะงั้นในระยะยาวจากที่คำนวณดูเมื่อกี้ที่ว่ามัน 5% ใช่ปะจริงๆผมว่ามันไปได้ถึง 10% เลยก็ตามตัวเลขที่เห็นเลยนะครับผมนะ
นะครับอยากให้วิเคราะห์เทียบกับตัวมังกรอีกไหมนะครับก็ดีไหมเดี๋ยวผมมาบวกกับมังกรให้อีกทีนึงแล้วกันเนาะไหนๆทำคลิปตัดเลี้ยงแหละคลิปนี้ก็มีคลิปตัดเลี้ยงเลยเดี๋ยวคลิปก้นเปิดมาอีกนะครับเดี๋ยวผมไหลคลิปมาเรื่อยๆเลยนะครับก็เทสไปลงไปเลยครับเทสเสร็จปุ๊บลงคลิปต่อเลยอันนี้ปอดได้ไหมเนี่ยไม่เป็นไรใส่นี่ไปก่อนวมแล้วก็อันนี้สามเหลี่ยมที่มาใหม่เป็นสามเหลี่ยมอันนี้สุ่มมันเลยบอกเลยเติมเนี่ยอันนี้คือเกลือจริงนะครับโอเคปึ๊บขอใส่เพื่อความเท่าเทียมเนาะแต่ว่าตรงคูลดาวน์สกิลตรงนี้อาจจะลดลงไหมผมต้องไปถอดอันนี้ออกไปเนี่ยเดี๋ยวผมไปถอดนี่เพื่อความแฟร์แล้วกันเนาะเมเปิลเพิร์ดออกนี่มันถอดไม่ได้เนี่ยมันไม่ได้มีหัวไม่เป็นไรคือมันไม่ได้เป็นระยะสำคัญอะไรหรอกเนาะโอเคงั้นผมลองเทียบตัวฟอสกับตัวมังกรไหมแต่มังกรเนี่ยต้องพูดตรงว่าเป็นข้อเสียใหญ่เลยนะครับก็คือวงนั่นแหละครับวงก็คือข้อเสียนะเพราะว่าบอสเกมนี้มันไม่อยู่ที่วงไงบางทีมันดิ้นไปนู่นดิ้นไปนี่อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราออกนอกวงเสร็จปุ๊บเนี่ยดาเมจมันไม่สุดนะครับแต่ว่าโอเควงมัน15วิก็ภาวนาว่าเราเปิดบัฟแล้วบอสมันอยู่ในนั้น15วิละกันนะครับจะทำให้โดนดาเมจจากตัวมาสเตอร์เนี่ยเราเนี่ย8%นะครับอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับแล้วก็ฮิวนะครับอันนี้เป็นตัวที่ช่วยซับด้วยนะครับคือเด้งเลือดเรานะครับเพราะงั้นเวลาลุยด่านยากๆอะไรพวกนี้มังกรใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เพิ่มดาเมจ 19.2% ด้วยนะครับอันนี้เมื่อ HP Master ดรอปลงกว่า 40% มันจะฮิวเนาะนะครับแกนทิกเกอร์3 ครั้งคืออะไรเอ่ยนะครับได้ดาเมจโบนัสเนาะว่าไปนะครับก็คือมีทำดาเมจด้วย 360% นะครับทุกครั้งที่เราโจมตีศัตรูนะครับรายละเอียดยาวมากนะครับตรงนี้นะครับแต่คนใช้มังกรน่าจะรู้อยู่แล้วแหละนะครับเอาเป็นว่าดาเมจตรงนี้บัฟ19.2% ให้ตีง่ายๆนะครับแล้วก็ได้โดนดาเมจที่ตรงนี้อีก 8% นะครับก็คือแรงมากนะครับผมว่าแรงกว่าพอตแน่นอนนะครับพอตนี่มันให้ 6% เองนะครับอันนี้คือเอาไปเต็มเลยมังกรเนี่ยเต็มคาราเบลเลยนะครับอันนี้ 8% บวก 19.2% ส่วนอันนี้ช่วยลดคูลดาวน์นะครับช่วยลดคูลดาวน์ 2.7% นะครับ27 วินะครับซึ่งอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคูลดาวน์เดิมๆมันเท่าไหร่นะครับไม่รู้ว่ามันหักอันนี้หรือเปล่าแต่ว่าลดลงไปเหลือประมาณสัก27 วิก็เหลือประมาณสัก43 วิอะไรอย่างเงี้ยเนาะนะครับซึ่งอันนี้มันบัฟ15 วิก็คือบัฟที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นบัฟที่อยู่ตลอดนะครับไม่ได้อยู่ตลอดนะครับเพราะประมาณ1 ใน 3ทีหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวไปกดมังกรเล่นให้ดูทีหนึ่งในด่านอีกทีหนึ่งก็ได้เนาะนะครับแต่ว่าอันนี้เอาเป็นว่าคือเป็นสกิลฟรีแล้วกัน ที่ทำให้คูลดาวน์นี้ลดลงก็คืออย่างพอดเนี่ยต้องชนะอยู่แล้วนะครับเพราะว่าได้ดาเมจตรงนี้ด้วยแล้วก็ได้เอ็กซ์ตร้าดาเมจอีก 8.8% ด้วยนะครับซึ่งมังกรตรงนี้จะไม่ให้เลยอันนี้ไปปรับสกิลกดใช้นะครับส่วนอันนี้ได้ additional damage 16.2% นะครับหลังจากไล่ to protection ก็คืออันนี้นะครับก็คือ28 วินะครับแต่ว่าอันนี้คูลดาวน์ก็ลดไป27 วิก็จะเหลือมา43 วินั่นเองนะครับก็เรียกว่าอันนี้ก็ไม่ได้เป็นบัฟที่อยู่ตลอดนะครับแต่อยู่เกือบตลอดแล้วกันนะครับรอไปอีก15 วิคือใช้28 วิรอ15 วินะครับแต่ว่าตัวของพอดเนี่ยนะครับอยู่ตลอดนะครับก็คือ 8.8% นี่อยู่ตลอดเลยรวมถึงได้ป้องกันด่านมา 10% ด้วยค่อนข้างดีเลยนะครับถึกเลยนะครับผมค่อนข้างชอบนะคือเกมนี้มันถ้าเราตายก็ไม่ได้ทำดาเมจได้ไม่ผ่านเนาะนะครับแต่อันนี้ก็เรียกว่าไอ้ 16.2 เนี่ยถ้ามันสมมติว่าคูลดาวน์เป็นสัก20 วิผมจะหาในนี้เป็น2 เท่าเลยนะครับผม
20กว่าวิแต่ก็เกือบ2 เท่าแล้วกันเนาะจากตรงนี้นะครับเรียกว่าอันนี้ก็ชนะพอร์ตนิดนึงนะครับแล้วก็ all attribute damage 8%นะครับซึ่งตรงนี้แน่นอนว่าพอร์ตได้เยอะกว่าอันนี้ได้รวมแล้ว 13.2% นะครับก็เยอะกว่ามังกรนะครับอยู่ที่ 5%ไม่เฉพาะชนะอันนี้ 5% ชนะอันนี้อีกเท่าไหร่นะ 8.8% พร้อมสกิลนะครับรวมเป็น 13% แล้วส่วนอันนี้ใกล้เคียงกันให้ชนะนิดนึงนะครับผม นะครับให้ชนะนิดนึงอันนี้เท่าไหร่นะ5อันนี้อีก8อันนี้เหลือหักแล้วหักตัวตามมา 12% แล้วก็อันนี้เวอร์มากอันนี้เวอร์จริงนะครับอันนี้นี่สามารถบวกกลับได้เลยคือมังกรเนี่ยก็ว่าดีอันนี้นะ 27% แล้วนะครับผมว่ามีแนวโน้มว่ามังกรอาจจะพอๆกันกับตัวพอร์ตเลยนะครับแต่ก็น้องมังกรมันก็มีเงื่อนไขนะครับจริงๆมังกรค่อนข้างเก่งเลยนะเดี๋ยวผมไปกดให้ดูทีง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับกันเดี๋ยวยาวอันนี้แพนด้าโทษทีครับลืมเปลี่ยนมังกรเลยแล้วนะครับเพราะเรามีข้อมูล 9B นั่นแล้วได้ 8B ขออีกทีนะครับแต่ผมไม่ได้กดอะไรผิดนะครับอันนี้คือแบบไม่ได้โหลดเกียร์อะไรเป๊ะๆนะครับก็คือกดไปตามที่พูดเลยอันนี้ 8.7 นะขออีกทีนะครับพอๆกับแพนด้าแหละผมว่านะครับเพราะว่าดูจากตัวเลขแล้วเอาพอดีได้หน่วยนี้ได้เยอะกว่าอันนี้ได้เยอะกว่าเพราะว่าลดคูลดาวน์เนาะแต่ว่าไม่ได้มีผลอะไรแค่ลดคูลดาวน์ประมาณ 9B อยู่แล้วครับขออีกทีครับเข้าใจง่ายนะแต่ไม่ได้แบบวิเคราะห์ให้ละเอียดมากครับเพราะถ้าเอาจริงๆถ้าเป๊ะๆจริงต้องแบบกดโปรเทสเต็มเลยนะครับแต่ดูรวมๆนี้น่าจะพอเห็นคร่าวๆในจังหวะช็อตเปิดทั้งคู่นะครับซึ่งไอ้ตรงมังกรเนี่ยมันมีข้อเสียอยู่นะครับก็คือง่ายๆมังกรแพนด้าเนี่ยใกล้เคียงกันนะครับอันนี้ก็น่าจะพอมีข้อมูลมาบ้างแล้วแหละผมว่านะครับนี่ดาเมจโบนัสก็น้อยกว่าตัวพอร์ตด้วยนะครับคือตอนที่มีแพนด้ามาก็ได้มีเทสกันแล้วนะครับว่าแพนด้ามันก็แรงพอๆกับมังกรเลยนะครับซึ่งสองตัวนี้ก็จะใกล้เคียงกันพอร์ตก็จะแรงขึ้นกว่าคิดว่าแรงขึ้นกว่าประมาณ 10% แหละนะครับมังกรก็จะมีเงื่อนไขในการใช้ที่ยากกว่าทุกอันเลยก็คือต้องสู้ในวงนะครับแต่ก็ได้ฮิลขึ้นมาเนาะโอเคก็ให้เห็นว่าตัวนี้น่าเปิดละกันนะครับน่าเปิดละกันนะครับสำหรับสายแข่งขันก็เปิดมาใช้ได้นะครับเปิดเสร็จปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นถัดไปคืออีก1 เดือนนะครับเราก็ต้องเปิดตู้ถัดไปอีกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับอันนี้คือสายแข่งขันนะครับก็แนะนำจริงๆว่าเช่นไหนเราเปิดพอร์ตแล้วใช่ปะเสร็จปุ๊บถ้าตู้หน้าเป็นนกฟ้ามาใช่ปะครับเอามาแทนตัวไหนดีมันก็จะให้เลือกระหว่างแทนแพนด้าหรือมังกรซึ่งก็จะคุมเพราะว่ามันก็จะเก่งกว่าแพนด้ากับมังกรห่างกับพอร์ตอีกนะครับเพราะว่ามันต้องเก่งกว่าพอร์ตด้วยนะครับหรือพอๆกับพอร์ตนี่แหละนะครับก็จัดไปครับเตรียมไว้ตัวละ200นะครับเพราะว่ามันจะได้ตัวการันตีตรงนี้1 อันแล้วก็สุ่มไปอย่างละ100นะครับประมาณส่วนใหญ่ประมาณ200ส้มนะครับก็2 อันก็400นั่นเองนะครับ ตั้งแต่แพท70มานี่ใช้กาชาส้มกันน้อยเพราะงั้นนี้ก็น่าจะมีใช้กันนะครับโดยปกติก็ใช้สุ่มตัวสัตว์เลี้ยงนะครับแล้วก็ตัวพาหนะนะครับแต่พาหนะไม่มีมาให้สุ่มสักพักหนึ่งแล้ว
เนาะนะครับก็จะต้องตุนเยอะมากนะครับก็ใช้ไปนะครับสำหรับตัวสัตว์เลี้ยงเนาะนะครับส่วนสัตว์เลี้ยงก็ไปใส่เด็กได้นะครับมันก็ไม่ได้แค่สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับบางทีมันก็ได้ไอเศษตีบวกอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็เป็นรีวิวตัวพอด 0G2 นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับถ้าเกิดว่าให้ทำคลิปลงลึกอะไรยังไงก็สามารถที่จะคอมเมนต์แจ้งกันมาได้นะครับอยากได้คลิปไหนในเทสเซิร์ฟเวอร์แจ้งได้เลยนะครับก็เล่นเกมกันให้สนุกนะครับ